สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูผัดสตอปูค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการรับประทานสตอนะคะแล้วก็ชื่นชอบการรับประทานปูเนี่ยจะบอกว่าเมนูนี้นะคะเมื่อเวลานำมาผัดด้วยกันเนี่ยนะคะก็จะให้รสชาติที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆก็ห้ามพลาดเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูผัดสตอปูเนื้อปูสตอหอมใหญ่ซอยพริกกระเทียมหอมแดงซอยกะปิมะนาวน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืชและสุดท้ายน้ำเปล่าค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูผัดสตอปูกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวก็จะมาโขลกเครื่องพริกแกงของเราไว้ก่อนนะคะนั่นก็คือพริกกระเทียมค่ะเราก็จะโขลกลงไปนะคะให้แค่แบบพอหยาบๆนะคะไม่ต้องถึงละเอียดเนาะสำหรับตัวพริกนะคะสามารถที่จะปรับหรือลดได้ตามใจชอบเลยโอเคเมื่อแบบเราโขลกใกล้จะได้แล้วนะคะก็ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะแล้วเราก็คลุกนะคะให้ตัวพริกกระเทียมแล้วก็กะปิเข้ากันเลยค่ะสำหรับตัวกะปินะคะเพื่อนๆก็เลือกกะปิอย่างดีนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาเรานำมาผัดหรือว่ามาทำแกงหรืออะไรเงี้ยมันจะได้มีกลิ่นที่หอมนะคะเมื่อเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงก็จะตักขึ้นนะคะนี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเครื่องแกงของเราค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำการผัดกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำผัดสตอปูกันเลยนะคะหลังจากที่หญิงนะคะได้โขลกพริกแกงของเราไว้เรียบร้อยนะคะก็เปิดเตาได้เลยค่ะพอกระทะร้อนนะคะก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนค่ะก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปเลยผัดนะคะให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะเมื่อมีกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็จะใส่ปูลงไปเลยแล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะเมื่อผัดเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่ตัวสตอลงไปได้เลยค่ะหอมแดงหอมใหญ่ค่ะหลังจากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะน้ำปลาค่ะน้ำตาลทรายค่อยๆผัดให้เข้ากันเลยค่ะไม่ต้องผัดแรงมากนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อปูของเราจะเละได้เนาะขั้นตอนนี้ก็ชิมรสได้เลยนะคะชอบรสไหนเมื่อผัดเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะก็ปิดไฟค่ะแล้วเราก็นำมะนาวนะคะบีบใส่นะคะสักซีกหนึ่งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูผัดสตอปูค่ะเป็นกับข้าวจานเดียวนะคะที่ทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ
สามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ